นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้เอาแบบตรงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆทางรายการถกไม่เถียงก่อนหน้านี้เราทำเคสที่เป็นเรื่องราวของสแกมเมอร์เยอะนะฮะบนโลกออนไลน์นะฮะเราทำมาหลายเคสเหลือเกินแต่เคสล่าสุดของเรานะครับย้อนเวลากลับไปปีกว่าๆนะฮะไม่ได้แตะเรื่องนี้มานานมากนั่นเป็นเคสของด็อกเตอร์หนุ่มหน้าตาดีที่ถูกมิจฉาชีพโทรมาหลอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฟอกเงินคือคนนี้แหละฮะคุยกันอยู่7 วัน 7 คืนครับฟังไม่ผิดฮะ7 วัน 7 คืนกว่าจะรู้ตัวว่าถูกหลอกก็สูญเงินไปกว่า8,500,000 บาทอันนี้คือกลโกงเมื่อประมาณปีกว่าๆที่แล้วเองนะครับเวลาผ่านไปมาถึงวันนี้คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของประเทศแน่นอนแหละพอเรามีการออกมาแฉว่าจริงๆแหล่งสแกมเมอร์มันอยู่ที่กัมพูชาถูกต้องไหมครับก็เงียบๆไปสักพักหนึ่งตอนที่มีปัญหาแต่ตอนนี้เริ่มกลับมามีใหม่อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆนะครับแต่การหลอกลวงก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมเหล่ามิจฉาชีพคุณผู้ชมผมพูดตรงไปตรงมานะเขาไม่มานั่งทำแบบเดิมซ้ำๆหรอกครับเขาต้องมีการพัฒนาฝีมือพัฒนากลโกงแบบที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้รายการถกไม่เถียงของเราเรียนเชิญตำรวจหนุ่มหล่อไฟแรง2 ท่านจากรั้วปทุมวันคุณผู้ชมครับเปิดรายการมาเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมผมบอกตรงๆฮะผมดูหมองไปเลย จริงๆเขาไม่ค่อยอยากทำรายการวันนี้แหละเชิญ2 ท่านมานะครับแต่2 ท่านนี้คุณผู้ชมครับท่านแรกครับสารวัตรกลุ่มงานรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับท่านพันตำรวจโทภากฤษกิติยพงศ์ครับหรือสารวัตรเติร์กครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมครับท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการ2กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและทีมสื่อสารองค์กรตำรวจสอบสวนกลางนะครับท่านร้อยตำรวจเอกนนทพัฒน์อินทรสวนนะฮะหรือว่าผู้กองวินครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง2 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเป็นไงฮะดูดีๆผมมองไปเลยมองเลยตำรวจหนุ่ม2 ท่านมาเอาอย่างนี้2 ท่านนี้มีผลงานคือคุณผู้ชมที่เล่นโซเชียลมีเดียก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับไปดูผลงานเขาก่อนหน่อยไหมว่าแต่ละท่านทำผลงานอะไรมาท่านแรกก่อนนะเอาผู้กองวินก่อนไหมมาดูครับผู้กองวินทำอะไรครับคุณเห็นผู้ชายในภาพนี้ไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแค่รูปนี้รูปเดียวนะครับผมสามารถนำไปสวมรอยเป็นอะไรได้บ้างไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานขนส่งพนักงานขายอุปกรณ์ไอทีพนักงานจดมิเตอร์เห็นไหมครับแค่รูปใบเดียวผมสามารถนำไปทำอะไรได้หลากหลายเลยใครจะคิดนะครับว่าผมจะปลอมได้แค่ผู้ชายมาดูภาพใบนี้กันครับผมสามารถเป็นนางแบบสาวสวยพยาบาลเจ้าหน้าที่ธนาคารเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงจากใครนะครับผมก็สามารถเป็นได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนแม้กระทั่งเสียงเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ตัวเราเห็นเพราะเพียงแค่รูปใบเดียวนะครับผมก็สามารถสวมรอยเป็นใครก็ได้คุณเห็นเดี๋ยวก่อนผู้กองครับรูปใบเดียวใช่ครับรูปใบเดียวเอาไว้เจนกับ AI สามารถขยับเป็นคลิปวิดีโอได้เลยครับแบบเมื่อกี้นี้เลยได้เลยครับมาจากรูปใบเดียวเท่านั้นถูกต้องครับว้าวนี่คือผู้กองวินนะฮะเดี๋ยวขอดูผลงานของสารวัตรเติร์กหน่อยดูครับรูปใบเดียวเมื่อโลบอกอาจไม่ใช่สนามเด็กเล่นแต่คือห้องเชือดของมิจฉาชีพบ้านไหนมีลูกหลานติดเกมโลบอกบ้างไหมครับเกมโลบอกครับอาจจะเป็นเพียงแค่เกมที่ดูเหมือนเป็นเลโก้น่ารักนะครับแต่รู้ไหมครับว่าห้องแชทของเกมมันเป็นจุดที่จะทำให้มิจฉาชีพเข้ามาหาลูกหลานแล้วก็เด็กๆได้ครับซึ่ง3กับดักนะครับที่โจรชอบใช้กับเกมโลบอกคือ1ครับหลอกแจกโลบัคฟรีหมาป่าในคาบลูกแกะห้องในเกมเถื่อนครับวิธีป้องกันลูกหลานจากภัยร้ายของเกมครับ1เช็คประวัติแชทตั้งค่าความเป็นส่วนตัวสอนให้ลูกครับว่าในโลกนี้ครับไม่มีของฟรีครับและห้ามบอกรหัสผ่านหรือข้อมูลส่วนตัวกับใครในโลกออนไลน์โดยเด็ดขาดครับเมื่อนี่เป็นน้ำจิ้มตัวอย่างของคลิปของทั้ง2 ท่านนะครับสารวัตรเติร์กอันนี้คือผู้ปกครองเขาคอมเมนต์เข้ามาเยอะใช่ไหมฮะครับคอมเมนต์ว่าก็บอกว่าไม่ให้น้องๆเล่นแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ของเราเนี่ยนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันก็คือเราเตือนนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วในเกมเนี่ยไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าคนร้ายเนี่ยอาศัยจังหวะแล้วก็อาศัยพฤติกรรมที่เด็กๆเนี่ยนะครับชอบกันก็เลยเอามาหลอกลวงครับตัวนี้เราก็ต้องเตือนเอาไว้เพื่อให้ผู้ปกครองระมัดระวังครับซึ่งทั้ง2 คลิปคุณผู้ชมครับของทั้งผู้กองทั้งสารวัตรนะคุณผู้ชมครับก็ยอดวิวเนี่ยแต่ละคลิปนี่คือ7 ล้านกว่าวิวนะ
สุดๆฮะคุณผู้ชมครับรวมๆกันนะฮะนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าสิ่งที่ทั้งสองท่านทำคนตอบรับคราวนี้ไอเดียก่อนนะฮะไอเดียมาจากไหนยังไงฮะคือคิดกันเองทำกันเองหรือผู้กองว่าไง สำหรับผมก็มาจากรูปแบบที่พี่น้องประชาชนตกเป็นเหยื่อนะครับ ครับ ก็เป็นเทรนด์คือเราทั้งสองคนอยู่ภายใต้ศูนย์เดียวกันอยู่แล้ว ของผมมาจากตำรวจสอบสวนกลางของพี่เติร์ดมาจากตำรวจไซเบอร์นะครับเราก็มีการทำงานร่วมกันในนามของศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ ครับ ศูนย์ ACSC นะครับก็เป็นศูนย์ที่รวบรวมข้อมูลอาชญากรรม เป็นสถิติอยู่แล้วว่าช่วงนี้มิจฉาชีพหลอกใช้อะไรหลอกพี่น้องประชาชนมากที่สุด ก็นำเทรนด์นะครับมิจฉาชีพหลอกอะไร เราก็มาบอกเพื่อเตือนภัยพี่น้องประชาชนใช่ครับแล้วเราบางส่วนเราก็มีการรับแจ้งความจากพี่น้องประชาชนบ้าง ครับ แล้วก็นำเอาเรื่องจริงมาเล่าสู่กับพี่น้องประชาชนเพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อครับ สารวัตรครับ ครับสำหรับของตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับก็จะมี 2 มิติแรกก็คือมิติของการเตือนภัยหลักๆเลยนะครับซึ่งการเตือนภัยเนี่ยนะครับก็จะประกอบนะด้วยอาจจะเป็นเรื่องของการทำละครขึ้นมาครับเพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจง่าย แล้วก็บวกกับการที่เป็นการแจ้งเตือนเลยครับชัดเจนแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับและอันที่2ครับก็คือเป็นในเรื่องของแผนพฤติกรรมต่างๆนะครับว่าคนร้ายเนี่ยใช้ยังไงซึ่งเราจะออกมาในรูปแบบของการแถลงข่าวด้วย แล้วก็เป็นในรูปแบบของอินโฟกราฟิกด้วยเพื่อให้คนเนี่ยนะครับเห็นภาพครับก็เราจะมี2ส่วนหลักๆในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับคุณผู้ชมผมต้องชื่นชมนะฮะเพราะว่าจริงๆนี่คือภัยของสังคมอย่างหนักเลยนะเรื่องของสแกมเมอร์พวกหลอกออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจที่เกี่ยวข้องออกมาทำคลิปเพื่อที่จะเตือนภัย อันนี้ผมชื่นชมและจริงๆเรียนเชิญมาเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมด้วย จริงๆทุกสื่อนะครับสามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงให้ด้วย เพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะเอาสารต่างๆออกมาเนี่ยสื่อให้ถึงประชาชนให้มากที่สุด เพื่อที่จะป้องกันถูกต้องไหมครับถ้าเราจะคาดหวังให้ตำรวจมา ช่วยทุกเรื่องมันก็คงไม่ไหว ครับ ถูกต้องไหมตัวเราตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก่อนนะฮะป้องกันตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นอันนี้ผมยินดีมากแฮปปี้มากนะครับคราวนี้เรามาอัปเดตกลโกงกันหน่อยอย่างที่ผมเรียนไปนะฮะล่าสุดของผมเคสล่าสุดคือปีกว่าๆมาแล้วอะ ครับ ที่เขาหลอกคุยกัน 7 วัน 7 คืนนะหลอกไป8 ล้านกว่าบาท แล้วจริงๆมันมีเคสแบบเนี้ยอีกต่างๆ อีกมากมาย แต่วิธีการมันมีการอัปเดตจากมิจฉาชีพยังไงบ้างครับในกลโกงในยุคปัจจุบันนะผ่านมาปีกว่า ครับจริงๆแล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่มาเนี่ยครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า artificial intelligence หรือ AI นะครับปกติเนี่ยนะครับAI เนี่ยมันก็มีหลายแบบในการใช้ที่เราเห็นกันเลยอย่างที่คลิปที่น้องวินได้พูดไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นในเรื่องของ deepfake หรือ voice cloning ก็คือการใช้หน้าคนที่รู้จักเนี่ยนะครับมาหลอกลวงหรือใช้เสียงคนรู้จักเนี่ยมาหลอกลวงตัวเหยื่อ พอข้อมูลทุกอย่างที่มันสอดคล้องกันหน้าตาทุกอย่างที่มันสอดคล้องกัน หรือเสียงที่มันสอดคล้องกัน จะทำให้เหยื่อเนี่ยนะครับเชื่อมากกว่าที่อยู่จะมาอ้าง ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นครับว่าคนร้ายเนี่ยใช้หลักการที่เราจะเรียกว่า authority bias คือการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นการข่มขู่ อันนี้คือการใช้ความกลัว แต่ด้วยเทคโนโลยีที่มันเอื้อนะครับเอื้อต่อการที่ทำให้คนร้ายเนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลอกลวงได้นะครับพวกเนี้ยเขาก็เลยใช้ AI เข้ามา และนอกจากในสิ่งที่เราเรียกว่า deepfake หรือ voice cloning นี่นะครับเขาก็ใช้สิ่งที่เราจะเรียกว่า OSINT ครับหรือ Open Source Intelligence คือการที่เอาข้อมูลของตัวเหยื่อเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาจาก Facebook ก็ตามมาแต่โซเชียลมีเดียอะไรตามแต่ซึ่งบางทีเนี่ยเราโพสต์ไปเองอยู่แล้วเวลาตัวผู้เสียหายเนี่ยนะครับลงไปเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าข้อมูลเนี่ยจะถูกเอาไปใช้อยู่แล้วแต่ตัวมิจฉาชีพเนี่ยนะครับก็จะเอาข้อมูลพวกนี้มาให้ AI เจนเพื่อที่จะวิเคราะห์เหยื่อครับว่าเหยื่อแต่ละรายเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมยังไงซึ่งพฤติกรรมนี้มาจากไหนมาจากการที่ตัวผู้เสียหายเองเนี่ยตัวเหยื่อเองเนี่ยแหละบอกไปนะครับโพสต์ไปนะครับซึ่งAI เนี่ยมันสามารถที่จะมาวิเคราะห์ได้ครับว่าคนเนี้ยมีลักษณะนิสัยแบบไหนชอบอะไรนะครับแล้วก็นิยมในลักษณะว่าจะพิมพ์ในลักษณะไหน ซึ่งตรงนี้แหละนะครับเป็นสิ่งที่ตัวเหยื่อเนี่ยเปิดเผยเอง จากนั้นเนี่ยพอทำแบบนี้นะครับเวลาที่จะหลอกลวงเนี่ยนะครับหรือจะชวนคุยต่างๆเนี่ยที่เราอาจจะเรียกว่าโรแมนต์สแกมหรือไฮบริดสแกมก็ตามแต่นะคือการหลอกให้เชื่อใจก่อนคือการลดความหวาดระแวงก่อนพวกนี้นะครับก็จะใช้ในลักษณะของการที่ให้ AI มาวิเคราะห์เลยวิเคราะห์ปุ๊บเสร็จนะครับให้ออกมาเป็นคำพูดเพื่อที่จะตีสนิทได้ง่ายขึ้นปกติเราจะสังเกตไหมครับว่า victim targeting สมัยก่อนมันเริ่มต้นด้วยจากการที่ทักมาก่อนเลยทักครับแล้วก็พอมีการตอบโต้กันแล้วมิจฉาชีพเนี่ยก็จะมาวิเคราะห์แต่ปัจจุบันไม่ต้องแล้วครับ AI สามารถวิเคราะห์เองได้จากนั้นเนี่ยพอได้ชุดข้อความแล้วนะครับตัวคนร้ายเนี่ยก็จะส่งเซนส์เลยครับไปให้กับตัวเหยื่อพอเหยื่อตอบมาแล้วก็เอาสิ่งที่ตัวเหยื่อตอบเนี่ยกลับไปให้ AI วิเคราะห์อีกครับซึ่งตรงนี้แหละนะครับมันก็เลยเป็นจุดที่เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและตอนนี้เรายังไม่รวมถึงนะครับยังไม่นับถึง AI agent นะครับที่เข้ามาก็คือการที่ AI เนี่ยเป็น automation ก็คือเป็นการพิมพ์ข้อความแชทโดยอัตโนมัติเลยโดยที่สามารถหลอกคนได้พร้อมๆกันหลายๆคนมันไปถึงขั้นนั้นแล้ว มันไปถึงขั้นนั้นแล้วครับ
ก็คือ นั่นหมายความว่าสิ่งที่สารวัตรพูดมานะผู้กอง มันย่นเวลาของการหลอกจากแต่ก่อนอาจจะต้องใช้เวลาทำความรู้จักชัดกันไปชัดกันมาเนื้อให้ไว้เนื้อเชื่อใจค่อยๆเรียนรู้กันไปเธอชอบกินอะไรนู่นนี่นั่น ไม่ต้องเสียเวลาตรงนั้นละ ถูกต้อง เข้าประเด็นเลยปึ้งแล้วเข้าใจได้ลึกซึ้งมากกว่าอีก ใช่ครับ ก็คือต้องบอกว่ารูปแบบอย่างที่หลอกกันตอนนี้บ่อยมากที่สุดก็พวกไฮบริดสแกมแรกๆก็ทักมาด้วยโปรไฟล์ดีนะครับสมมุติว่าใช้พิธีกรเป็นพิธิน อุ้ย เป็น โปรไฟล์ดี ชายหนุ่มหน้าตาดีเลยอยู่ดีทักมา ฮะ แรกๆก็ไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องลงทุนเลยนะครับระยะเวลาผ่านไปเดือนหนึ่งค่อยมีการพูดถึงหน้าที่การงานเริ่มอยากใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยที่ประเทศไทย ฮะ นะครับหลอกส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงวัยเกษียณเนื่องจากมีเงินลงทุนเยอะมีเงินเก็บเยอะนะครับก็ทำให้ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยคุยในโลกออนไลน์แล้วก็ตกเป็นเหยื่อเยอะมาก ส่วนอันดับการหลอกลวงมากที่สุดตอนนี้ยังคงเป็นมูลค่าความเสียหายสูงสุดจะเป็นหลอกลงทุน แต่ถ้าสมมุติมีการแจ้งความเยอะที่สุดจะเป็นหลอกขายของ ก็เป็นการหลอกขายสินค้าและบริการ โอเค ซื้อของไม่ได้ของซื้อของไม่ได้ไม่ตรงปกอะไรเงี้ยครับซื้อทุเรียนได้มาเป็นดินสอก็มีเหมือนกัน โอเค ครับ เพราะฉะนั้นการหลอกลงทุนมี AI เข้ามาเสริมด้วยใช่ไหม หลอกลงทุนมีแน่ พวก นอนอยู่ หล แล้ อ ว กลงทุนพวกอะไรพวกเอางี้ AI เป็นเครื่องมือในการทำให้ความน่าเชื่อถือมันมากยิ่งขึ้นใช่หรือไม่ ถูกต้องครับ AI อย่างที่พี่เติร์ดบอกมันจะมาช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมของเหยื่ออย คือต้อง อันนี้มันน่ากลัว บอกทุกคนอยู่ ถ้าสมมุติบางคนคิดว่าแก๊ง call center เดี๋ยวนี้แค่โทรมาหลอกมีคนเดียวไม่ใช่นะครับ แก๊ง call center จากที่เราไปจับกลุ่มมาตอนนั้นที่เขาเจ้าจอตรงช่องเจ้าจอม ที่ทหารมีการลบกับกัมพูชาแล้วก็ไปยึดมา ทางตำรวจก็เข้าไปดูพื้นที่เกิดเหตุ เราพบว่าเขามีการตั้งเป็นฐานปฏิบัติการจำนวนเกือบ20 ตึก ตึกหนึ่งอาจจะแบ่งเป็นสถานที่ทำงานของแก๊ง call center หนึ่งซึ่งก็จะแบ่งเป็นชั้นอีก มีตั้งแต่คาสิโนโรงพยาบาล สถานศึกษาอาบอบนวดนะครับทุกอย่างเป็น facility เหมือนซิตี้หนึ่งเลย เมืองหนึ่ง ใช่ครับ ก็เนี่ยครับขึ้นบางทีก็มี call center แบ่งเป็นชั้นบัญชีม้า ก็มีหน้าที่บัญชีม้า เขาแบ่งกันเป็นมีฝ่ายจัดซื้อมีฝ่ายการตลาด ถ้าสมมุติอย่างที่ผมเคยสอบปากคำผู้เสียหาย เขามองว่าเป็นบริษัทเอกชนที่ค่อนข้างใหญ่บริษัทหนึ่งเลยใช่ครับ แล้วเขาก็ไม่ได้มีความคิดที่เขาหลอกใคร เขาต้องการลงทุนแล้วก็ต้องการได้รับผลตอบแทนเขาคิดอย่างนี้ครับใช่ครับ แล้วก็จากการเข้าไปตรวจสอบพบว่าตอนเนี้ยไม่ใช่แค่ประเทศไทยโดน ครับ จากที่ตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็ศูนย์ต่อต้านการช่อโกงออนไลน์ ACSC เข้าไปตรวจสอบเนี่ยเราพาเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐต่างชาติไปด้วย ก็พบห้องแต่ละห้องแบ่งกันเป็นห้องของประเทศไทย ก็เป็นฉากหลังเป็นโรงพักของไทย ห้องของตำรวจต่างประเทศ ทางยุโรปก็แบ่งไปหลายประเทศเลย โอ้ มีการหลอกลวงทุกประเทศครับแล้วก็ทุกทวีปความเสียหายเกิดขึ้นทุกทวีปเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างนานาชาติแหละครับไม่ใช่แค่คนไทยโดนคนเดียวครับ ถ้าอย่างนี้สารวัตร AI มันเข้ามาอย่างเงี้ย ครับ เราจะดูแพทเทิร์นยังไงเพื่อที่เป็นการป้องกันนี่คือเอา AI ก่อนนะ โอเค เพราะยังมีรูปแบบการหลอกแบบอื่นที่อยากจะให้ทั้งสองท่านขยายความเพิ่มเติมเอา AI ก่อนว่าแล้วเราจะทำตัวยังไงในการที่ยุค AI มาแรงขนาดนี้เตือนยังไงครับ จริงๆ ก็ต้องบอกว่า AI นะครับมันมีหลายมิตินะครับก็คือถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับเพื่อให้ประชาชนเข้าใจง่ายเนาะ AI มันจะมีอยู่ 2 หลักๆ ที่ประชาชนน่าจะเห็นภาพ อันแรกเลยคือ generative AI Chat GPT Gemini เวลาเราจะถามมันหรือจะให้มันทำอะไรเราก็จะสั่งไป แต่พอเป็น AI agent เนี่ยนะครับมันจะเป็นในลักษณะของ automation ก็คือเป็นลักษณะของการที่ว่าให้เราเนี่ยทำได้เองอัตโนมัติก็คือให้ AI เนี่ยจัดให้เลยนะครับจองตั๋วเครื่องบินโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยคนร้ายเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาทั้ง 2 อันเนี่ยนะครับเอามาผสมปนเปกันได้ แต่ทีเนี้ยเวลาเราจะดูนะครับต้องบอกว่าทุกวันเนี้ยนะครับ AI เนี่ยมีความแนบเนียนขึ้นทุกวันถ้าเราจะสังเกตดู จากเมื่อปีที่แล้วจากเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ AI เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าพวกเนี้ยนะครับเป็นในลักษณะของการที่ว่าความแนบเนียนหรือความคมชัดเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่ แต่พอมายุคนี้นะครับเห็นไหมครับว่าทุกอย่างเนี่ยทำได้เอง เนียนมาก เนียนมากขึ้นทีเนี้ยถ้าวิธีให้ผมสังเกตจะให้ดูเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับเราอย่าเพิ่งเชื่อใจอะไร เพราะเราต้องคิดเสมอครับว่า AI เนี่ยนะครับหรือเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะยุคสมัยเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนกลลวงของการหลอกลวงของสแกมเมอร์เนี่ยจะใช้หลักจิตวิทยา หรือที่เราจะเรียกว่า social engineering ครับคือวิศวกรรมทางสังคม คือการที่จะทำให้ตัวเหยื่อเนี่ยโอนเงินมาให้เองทำให้ตัวเหยื่อเนี่ยนะครับคลายความลับออกมาเอง หรือบอกข้อมูลเอง จากนั้นนะครับพวกนี้มันก็จะเอาวิธีการพวกนี้นะครับเอามารวมกันแล้วก็หลอกลวง ดังนั้นถ้าให้พูดตรงๆคือ AI ไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือหลักจิตวิทยาที่คนร้ายเนี่ยมักจะแฮ็กจิตใจ เพราะฉะนั้นที่สารวัตรแนะนำก็คือว่า
อย่าเพิ่งเชื่ออะไรก่อน ใช่ครับ ฝังตรงนี้ให้ได้ก่อน ครับ ฝังในใจให้ได้ ที่ ก่ ผ อน มเล่าให้ฟังเลย AI เนี่ยนะครับแม่ผมอันนี้เรื่องแม่ผมเลยนะ เอาเรื่องแม่ใช่ไหมครับ เรื่องแม่ ผมขออนุญาตสล็อตแป๊บหนึ่ง ครับ ผู้กองแป๊บหนึ่งผมต้องพักโฆษณาแป๊บ โอเค เดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องของ ได้ คุณแม่ ได้ครับ ว่าเป็นยังไงข้อที่หนึ่งนะฮะยังมีประเด็นนี้อีกนะฮะตอนนี้เขากำลังฮิตอยู่ เขาบอกลักพาตัวนักศึกษา ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสหนึ่งกลโกงนะครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกประเถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับท่านสารวัตรเติร์กแล้วก็ท่านผู้กองวินนะฮะคุณผู้ชมครับ เรากำลังวาดภาพให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่ากลโกงบนโลกออนไลน์ณวันนี้มันพัฒนาไปไกลขนาดไหน เพื่อที่จะเป็นการเตือนภัยคุณผู้ชมทุกท่านว่าอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับเพราะผมบอกเป็นตามตรงเลยนะฮะไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยที่โดนหลายประเทศทั่วโลกโดนนะครับและศูนย์สแกมเมอร์ของโลกที่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่งอยู่ที่กัมพูชา นะครับเราทำแต่เรื่องโอเคเราไปทลายศูนย์แต่เรายังไม่ได้พูดหนักๆจริงๆนะว่าตอนเนี้ยมันพัฒนากลโกงขนาดไหนแล้วเราควรจะระวังอย่างไรเพราะเคสล่าสุดที่เราทำคือปีกว่าๆแล้วนะครับวันนี้สารวัตรเติร์กกับผู้กองวินมาพูดคุยกันนะครับเอาละขออนุญาตกลับมาที่คุณแม่ ครับผมครับ คุณแม่ของสารวัตรเองเหรอ ใช่ครับ โอเคเชิญเกิดอะไรขึ้นฮะ จริงก็ต้องย้อนกลับไปนะครับเมื่อกี้เราพูดเรื่อง AI ว่า AI สามารถเอามาหลอกด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย AI มันสามารถสร้างข่าวปลอมได้ง่าย ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพไม่ว่าพี่เคยเห็นไหมครับตอนช่วงน้ำท่วมที่จะมีภาพหนึ่งที่เป็นหมาคาบแมว แล้วก็เอามาไว้ที่เรือนะครับเอาไว้ที่เรือภาพนั้นนะครับแม่ผมเนี่ยส่งภาพนี้เข้ามาในไลน์กลุ่ม แล้วก็บอกว่าเนี่ยลูกดูสิว่าหมาเนี่ยมันยังช่วยสัตว์ด้วยกันเลย แม่ผมเชื่อปักใจเลยนะครับแล้วก็เขียนพร้อมกับสวัสดีวันจันทร์อะไรแบบเนี้ยมา ผมก็บอกว่าแม่ครับมันคือ AI แม่ผมบอกว่าไงรู้ไหมทำไมเป็นคนแบบมองโลกในแง่ร้ายขนาดนี้ เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยคือกลายเป็นแบบอ้าวผมผิด แล้วคุณทำยังไงต่อคุณแม่ทั้งคุณแม่ไม่เชื่อแล้วทำไงต่อฮะ แม่ไม่เชื่อผมก็เลยเอารูปแม่เนี่ยนะครับ ไปเจนว่าเป็นแม่เนี่ยขี่หมาช่วยน้ำท่วมไปช่วยแมวนะครับตรงเนี้ยแล้วผมก็ส่งไปให้เลยบอกแม่นี่ AI เห็นไหมนะครับแม่ก็ช็อกว่าเฮ้ยมันทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเราจะเห็นได้เลยนะครับพี่ว่าผู้สูงอายุบางท่านนะครับอาจจะนะครับรู้ว่า AI คืออะไร แต่เวลาเห็นรูปอย่างเงี้ยครับเราจะไม่ได้คิดนะครับตรงเนี้ยเลยอยากให้ตระหนักไว้นิดนึงครับ อยากเห็นเลยนะฮะรูปคุณแม่ขี่มาแล้วส่งไปช่วยน้ำท่วม แต่คุณแม่ตกใจคือเข้าใจแล้วใช่ไหมท่านเข้าใจแล้ว ท่านเข้าใจครับท่านเข้าใจครับ โอเคอ่ะผู้กองวินมีอะไรจะเสริมในเรื่องของการเตือนภัยว่าจะดูยังไง AI เนี่ย ครับ ช่วยของสารวัตรเติร์กบอกว่าต้องตั้ง mindset ให้ได้ก่อนว่า ครับ อย่าไปเชื่อทุกอย่าง ครับ ต้องห้ามเชื่อก่อน ครับ แล้วค่อยไปพิสูจน์ว่ามันจริงหรือไม่จริง ของผมไม่มีคุณแม่ขี่อะไรทั้งนั้น ไม่มีก็คือต้องบอกว่าผู้สูงอายุบางที ครับ ก็บางทีการตรวจสอบอะไรเงี้ยครับยังไม่ค่อยเก่งเท่ากับคนวัยรุ่นนะครับการเข้าถึงโซเชียลมีเดียอาจจะน้อยนะครับ ครับ การเตือนภัยก็น้อยตามไปด้วย แต่ต้องบอกว่า AI ยุคเนี้ครับมันค่อนข้างพัฒนาไปไกลมาก ถ้าสมมุติเปรียบกับ AI สมัยก่อน นึกง่ายๆคือฟิลเตอร์ตามโซเชียลมีเดียก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่มีลิปสติกมีคิ้วนะครับแล้วเอามือไปบังปั๊บคิ้วอยู่ที่มือลิปสติกอยู่ที่มือก็เป็นรูปแบบนั้น แต่ตอนเนี้ย AI ในยุคปัจจุบันสามารถทำได้หมดเลยเอามือจับใบหน้าได้ แสงตกกระทบก็ค่อนข้างเนียนแล้วแต่ถ้าดูจริงๆต้องดูไปที่การขยับตา ซึ่งบางทีมองได้ยากครับขยับตาไม่เนียนอะไรเงี้ยผู้สูงอายุก็ไม่ได้สังเกตตรงนั้น ก็ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย แล้วบางทีต้องบอกว่าตอนนี้สมัยนี้ใครจะปลอมเป็นใครง่ายมาก ผมเห็นผู้สูงอายุบางคนนะครับแค่มีคนรู้จักแกล้งปลอมไลน์ปลอมเป็นสมมุติว่าเซียนมี่นักลงทุนชื่อดังอันนี้นะครับก็มีผู้เสียหายหลงเชื่อเยอะมากเพราะว่าเป็นเซียนหุ้นค่อนข้างดังก็เปลี่ยนแค่รูปโปรไฟล์เปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ปั๊บทักไปหาก็เชื่อแล้วเป็นคนนั้นจริงๆ คือตอนนี้ต้องจำไว้เลยนะครับว่าข้อมูลปลอมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปเราอยากจะเป็นใครก็สามารถเป็นได้ ชื่อเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมด เพราะฉะนั้นในสังคมโซเชียลมีเดียเนี่ยอย่าเชื่อแค่รูปหรือว่าชื่อโปรไฟล์ภายนอกครับ ตาที่ผู้กองบอกตามันฟ้องได้ง่ายกว่าง่ายที่สุดเหรอฮะ ใช่ครับคือ ความหมายคืออะไรมันยังเป็นตาหลอกๆนี่แหละฮะ คือยังมีการกระพริบที่แบบไม่เนียนนะครับแล้วก็ตาจะมีความแข็งที่สุด คือตาจะเป็นการที่เจเนเรตค่อนข้างเหมือนยากมาก ใช่ครับน้ำในตาการใช้เงาตกกระทบแสงต่างๆเนี่ยครับยังไม่ค่อยเนียนมากครับ
ณตอนนี้นะ ใช่ครับ แต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นการดูที่ยากเหมือนกัน บางทีถ้าสมมติเราไม่ได้โฟกัสที่ตาเรามองไปปั๊บเชื่อ อันเนี้ยก็ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย แล้วตอนนี้มีผู้เสียหายที่เกิดการถูกหลอกลวงจากพวกมิจฉาชีพที่ใช้ AI เนี่ยครับโดยการโทรมาอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน แล้วก็สักพักหนึ่งจะชวนเข้าไลน์ก็เป็นสพโรงพักต่างๆ ก็ให้มีการเปิดกล้องวิดีโอคอลอันนี้ครับโดนหลอกกันบ่อยก็จะเป็นการเข้าสู่ขั้นตอนการสอบปากคำออนไลน์มิจฉาชีพจะอ้างว่าให้เปิดกล้องแล้วส่องไปรอบๆห้อง เพื่อเป็นการเช็คนะครับว่าไม่มีใครอยู่จริงๆสุดท้ายแล้วจะมีการบอกว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด เช่นไปฟอกเงินให้กับแก๊ง call center ไปรับเงินกับแก๊งยาเสพติดและให้ตรวจสอบความบริสุทธิ์ใจด้วยการให้โอนเงินไปตรวจสอบถ้าคุณไม่ผิดจริงจะให้โอนเงินกลับมาทันทีนะครับพอเราโอนไปปั๊บก็ไม่จบแค่นั้นครับให้โอนอีกบัญชียาวครับ ซึ่งแก๊งคอนเซนเตอร์เวลาวิดีโอคอลเขาก็จะทำตัวเป็นตำรวจนี้ถูกต้องไหม ถูกต้อง ก็คือใช้ AI นี่ถูกต้องไหมในการที่จะทำเป็น จะมี 2 รูปแบบครับบางทีก็ใช้หน้าตานั้นเลย ทางตำรวจสอบสวนกลาง CB มีคิดชื่อให้แก๊งนี้ครับแก๊งกองร้อยปอยเป็ดคือเขาเป็นในร้อยครับพวกนี้บางทีก็เป็นในพันบ้างแต่อยู่ที่ปอยเป็ดเป็นหลัก แต่บางครั้งต้องการหลบเลี่ยงตัวเอง ไม่อยากจะใช้ใบหน้าจริงๆก็มีใช้ deepfake นะครับเป็น AI รูปแบบหนึ่งที่สามารถ generate เป็นหน้าบุคคลนั้นได้ หรือ generate เป็นหน้าบุคคลที่ 3 ก็คือหน้าผมรวมกับหน้าพี่เติร์กกลายเป็นบุคคลที่ 3 เลย นี่คือการเตือนภัยสำหรับ AI นะครับ ซึ่งจริงๆ AI เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในทุกรูปแบบนะฮะ เพราะการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะมันเป็นสิ่งที่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ เพราะมันต้องก้าวหน้าไปข้างหน้านะคุณผู้ชมครับ แต่มิจฉาชีพมันก็ไม่พัฒนานะในการคิดวิธีการต่างๆ ที่จะมาหลอกเรานะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งคือคดีลักพาตัวนักศึกษาออนไลน์ อันนี้เขาฮิตมากนะครับตอนนี้อยากจะให้ทั้งสองท่านเล่าถึงว่ารูปแบบของการลักพาตัวนักศึกษาออนไลน์มันลักพาตัวออนไลน์มันมีวิธีการอย่างไร จริงๆแล้วไอ้การลักพาตัวออนไลน์หรือลักพาตัวทิปอะครับเราจะเรียกว่า virtual kidnapping นะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเป็นการลักพาตัวเสมือน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกแก๊ง call center เนี่ยนะครับก็จะโทรหานะครับน้องๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆและเยาวชนนะครับจะโทรไปหาน้องๆก่อนเลยครับว่าน้องๆเนี่ยนะครับมีส่วนพัวพันนะครับกับคดีผิดกฎหมายนะครับเพื่อที่จะสร้างความกลัวขึ้นมานะครับการโทรเหรอเป็นการโทรครับเป็นด้านของการโทรส่วนใหญ่เป็นการโทร โอเค โทรมาปุ๊บเสร็จก็คือเป็นแก๊ง call center เนี่ยแหละครับโทรมาปุ๊บบอกข้อมูลตรงบอกข้อมูลตรงบอกบ้านตรงบอกอะไรที่เป็นข้อมูลส่วนตัวตรงทำให้น้องเนี่ยนะครับยิ่งเชื่อว่าสิ่งที่คุยอยู่เนี่ยนะครับเป็นตำรวจจากนั้นเนี่ยพอคุยไปคุยมานะครับพวกนี้นะครับจะใช้หลักการที่เราจะเรียกว่า isolation คือการเอาตัวเหยื่อเนี่ยนะครับแยกออกมาเลยมันจะพูดว่าห้ามบอกใครนะครับห้ามบอกใคร อันเนี้ยเป็นในเรื่องของคดีลับอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะอ้างขึ้นมาทำไมก็ถึงต้องบอกว่าห้ามบอกใครครับเพราะว่าตัวมิจฉาชีพเนี่ยจะกลัวอยู่สิ่งหนึ่งเลยครับคือกลัวเหยื่อได้สติแล้วสติมักจะมาจากคนรอบข้างมันก็เลยต้องตัดโอกาสตรงนี้มานะครับด้วยการห้ามบอกใครจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมาอีกแล้วครับก็คือแอดไลน์นะครับหรือแพลตฟอร์มต่างๆที่เราเล่นพอแอดไลน์ปุ๊บนะครับอย่างที่น้องวินบอกเลยครับก็จะเป็นสพใช่ไหมครับแล้วก็จะไปเจอกับสิ่งที่เรียกว่ากองร้อยปอยเป็ดพวกนี้นะครับจะเปิดกล้องไม่ว่าจะใช้ AI หรือจะใช้นักแสดงก็ตามแต่เขาทำแบบนี้นะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าตัวเขานี่แหละเป็นตำรวจจริงๆมีตัวตนจริงมีตัวตนจริงของแท้นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะพูดอ้างไปอ้างมาว่าอยู่คนเดียวใช่ไหมอะไรใช่ไหมนะครับคือแน่นอนว่าทำไมถึงจะต้องไม่ใช่วิธีการที่จะให้น้องโอนเงินมาเลยล่ะนะครับพวกนี้วิเคราะห์แล้วครับว่าตัวเยาวชนเนี่ยนะครับมักที่จะมีเงินจำกัดเขาเยาวชนส่วนใหญ่จะมีเงินทุนสำรองครับซึ่งมาจากคุณพ่อคุณแม่เขาก็เลยใช้วิธีการเข้าสู่กระบวนการลักพาตัวทิพย์ครับคือการที่ให้น้องๆบอกเลยครับว่าน้องๆเนี่ยติดคดีนะเดี๋ยวจะมีตำรวจเนี่ยมาจับนะครับเดี๋ยวจะมีคนเนี่ยมาจับให้เราเนี่ยออกจากหอพักหรือออกจากที่พักมาก่อนนะครับโดยเฉพาะนักศึกษานะที่จะอยู่คนเดียวใช่ไหมครับบางคนเนาะมาจากต่างจังหวัดเขาก็ออกมาอยู่คนเดียวครับออกตามที่แก๊ง call center สั่งเลยครับออกมาปุ๊บเสร็จไปเปิดโรงแรมพวกนี้จะให้เปิดโรงแรมพอเปิดโรงแรมปุ๊บเสร็จอยู่คนเดียวใช่ไหมนะครับเขาก็จะบอกว่าให้ถ่ายภาพตัวเองเนี่ยนะครับถูกจับมัดมือปิดปากเหมือนถูกลักพาตัวมาหน่อยเพื่อส่งมาให้พี่นะครับสาเหตุที่เขาทำอย่างนั้นเพื่อที่เขาจะส่งรูปนี้นะครับไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะมาจับแล้วเขาจะได้บอกนะครับว่าน้องรูปเนี่ยน้องเนี่ยถูกจับไปแล้วนะและน้องก็จะเคลียร์คดีไม่โดนจับน้องเชื่อครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยแทนที่จะได้รูปแล้วส่งให้ตำรวจไม่ใช่ครับส่งให้ผู้ปกครองนะครับบอกว่าข่มขู่ผู้ปกครองครับว่าตอนนี้ลูกเนี่ย
กำลังจะโดนจับนะแกถูกลักพาตัวนะอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เลยทำให้ผู้ปกครองเนี่ยรีบโอนเงินมาให้น้อง ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เราจะเรียกว่าการลักพาตัวทิพย์โดยเฉพาะพอคุณพ่อคุณแม่เจอเบอร์อย่างนี้ครับก็พยายามจะโทรหาลูกแน่นอนว่าcall center หรือมิจฉาชีพเนี่ยก็พยายามที่จะใช้วิธีการที่จะให้ปิดโหมดต่างๆ เพื่อไม่ให้โทรเข้าได้และคุยกับเขาได้แค่คนเดียว ตรงนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวและเราจะเห็นนะครับว่าบางทีตำรวจเนี่ยเข้าไปช่วยน้องๆเนี่ยกลัวจริงๆมีการร้องห่มร้องไห้คือแบบตกใจแล้วก็กลัวมากๆนะครับตรงนี้แหละคือสิ่งที่เล่นกับจิตวิทยาครับจิตวิทยาสูงมาก ครับ ท่านผู้กอง คือต้องบอกว่าขออนุญาตเสริมพี่เติร์ดนิดนึงก็มิจฉาชีพไม่ได้แค่โทรมาหลอกนะครับคือมีการทำการบ้านมาเหมือนกัน อย่างที่ผมบอกไปก็มีการหาข้อมูล Open Source โซเชียลมีเดียของเด็กนะครับอย่างเคสเนี้ยไม่ได้เป็นประเทศไทยที่โดนหลอกของเราทางศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ ACSC กับตำรวจสอบสวนกลางก็มีการบูรณาการร่วมกับตำรวจจีนนะครับมีนักศึกษาชาวจีนบินมาที่ประเทศไทยเลย เนื่องจากน้องเนี่ยเป็นนักศึกษาแล้วโดนหลอกว่าน้องมีคดีอยู่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ตำรวจไทยสามารถช่วยได้ แล้วให้น้องบินมาเลยครับ น้องบินมาปั๊บ คนจีนนี่นะ คนจีนเลยครับนักศึกษาจีนนะครับ หลอกไปถึงจีนแล้วให้เขาบินเข้ามานี่นะ คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาจจะเป็นแก๊งที่หลอกเฉพาะคนจีนครับแล้วก็อาจจะร่วมมือกับคนไทยบางส่วนที่ไปอยู่ที่ต่างประเทศบ้างเพื่อที่จะให้เขาบินมาที่นี่ถูกต้องครับให้บินมาที่ประเทศไทย และมีการจองรถให้จองที่พักให้โดยใช้พาสปอร์ตปลอมคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักตรงนี้สักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อนะครับว่าผู้กองวินจะเล่าว่าอะไรเป็นการขยายต่อนะครับคุณผู้ชมนอกเหนือจากนี้นะครับมันยังมีรูปแบบของการโกงอีกแบบหนึ่งคือฟอกเงินด้วยทองคำอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างกลโกงที่น่าสนใจเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะสักครู่เดียวครับสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไปเถียงนะฮะพูดคุยกันต่อนะครับเราอยากจะเตือนภัยคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเกี่ยวกับโลกของภัยบนโลกออนไลน์นะครับถามว่าออนไลน์มันดีมันมีข้อดีเยอะฮะแต่ในเวลาเดียวกันนะก็มีมิจฉาชีพนะที่หาช่องทางในการหลอกเรานะครับยังอยู่กับสารวัตรเติร์กและผู้กองวินนะครับผู้กองวินเล่ามาถึงจุดที่ว่าหลอกคือเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของคดีลักพาตัวนักศึกษาออนไลน์ถูกต้องไหมครับที่สารวัตรเลิกเล่าไปแล้วแต่ผู้กองเสริมในเรื่องของเขาไปหลอกถึงนักศึกษาจีนใช่ครับจากเมืองจีนให้บินมาที่ประเทศไทยถูกต้องครับเล่าต่อเลยฮะคือต้องบอกว่านักศึกษาไม่ใช่แค่นักศึกษาไทยโดนหลอกนะครับนักศึกษาต่างชาติไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกงก็มีการโดนหลอกมาเหมือนกันนะครับมิจฉาชีพอาจจะหลอกด้วยรูปแบบต่างกันไปแล้วก็ให้บินมาที่ประเทศไทยอ้างว่าสามารถเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถช่วยได้ในไทยนะครับให้หลุดคดีต่างๆทีนี้ก็มีการจองที่พักโดยมิจฉาชีพเนี่ยจองให้หมดเลยตั้งแต่จองรถจากสนามบินนะครับแล้วก็มีการจองที่พักโดยใช้พาสปอร์ตปลอมเพื่อหลบเลี่ยงการจับกุมของเจ้าหน้าที่นะครับพาสปอร์ตปลอมปั๊บบางทีการแจ้งที่พักของคนต่างด้าวจะต้องมีการแจ้งถูกครับแต่อันเนี้ยไม่ต้องแจ้งเลยเพราะใช้พาสปอร์ตปลอมก็มีการให้นักศึกษาชาวจีนเนี่ยครับมาอยู่ที่เกสต์เฮาส์ที่หนึ่งก็มีการประสานพ่อแม่นะครับก็โดนเนี่ยลูกโดนเรียกค่าไถ่ปั๊บให้มัดเชือกเอาลิปสติกมาทาเป็นเลือดนะครับโดยเชือกต่างๆเหล่านี้ก็ไปซื้อตามวัสดุก่อสร้างมาเลยก็มีกล้องวงจรปิดอะไรเก็บรวบรวมพยานหลักฐานก็เห็นน้องเดินไปซื้อเสร็จเข้ามาที่ห้องปั๊บมัดตัวเองเอาลิปสติกทาให้เหมือนเลือดแล้วก็เป็นการเอารูปต่างๆเหล่านี้เอาคลิปวิดีโอส่งไปให้พ่อแม่เพื่อเรียกค่าไถ่โดยการกระทำของตัวเขาเองเพราะเขาเชื่อว่านี่จะช่วยเขาได้ถูกต้องครับเพราะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปจะถูกนำไปเรียกเงินจากพ่อแม่ถูกต้องแต่เขาเข้าใจว่านี่คือการช่วยเขาให้หลุดจากคดีในประเทศไทยใช่ครับก็อาจจะเป็นการอ้างว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นักศึกษาคนนี้ถูกลักพาตัวแล้วนำเอาบัญชีของน้องไปใช้น้องเขาไม่ได้ผิดนะอะไรเงี้ยครับรูปแบบอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ทีเนี้ยทางพ่อแม่ก็สงสารลูกโดนเรียกค่าถ่ายคิดว่าโดนจริงมีการโอนไปรอบแรกแล้วหลักล้านบาทแล้วก็ทีนี้มิจฉาชีพก็ให้เด็กหลอกอีกถ่ายคลิปวิดีโอมาอีกส่งไปให้พ่อแม่เขาทีนี้พ่อแม่เขาติดต่อสถานทูตครับแล้วก็ติดต่อทางตำรวจที่ประเทศจีนตำรวจประเทศจีนก็ประสานมาที่ตำรวจสอบสวนกลาง CIB ก็มีการพูดคุยกันเสร็จเจ้าหน้าที่กองปราบภายใต้ของ CIB เนี่ยก็ไปที่เกิดเหตุพบเด็กนักศึกษานะครับอยู่ในห้องพักอยู่แรกๆไปเคาะประตูปั๊บพูดคุยน้องไม่เชื่อครับน้องคิดว่าเป็นมิจฉาชีพ
คิดว่าตำรวจจริงเป็นมิจฉาชีพ เดี๋ยวมัน อันนี้เจอบ่อยมากเลย ตำรวจสอบสวนกลางตำรวจจริงไป ใช่ครับ แต่เขาบอกนี่คุณปลอม เขาบอกเลยครับว่าเขาเซฟเขาปลอดภัยบอกว่ากลับไปได้เลยเขาปลอดภัยเขาไม่ได้โดนลักพาตัว เขาบอกนี่ของปลอมนี่ของปลอมจ้าเพี้ยนจีถวนอย่ามาของปลอมสแกมเมอร์อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับแปลว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจารย์ แต่ทีเนี้ย สแกมเมอร์จ้าเพี้ยนจีถวน ครับ ก็มีการเข้าไปถึง 3 ครั้ง ครั้งสุดท้าย 3 ครั้ง ครั้งแรกไม่เชื่อ ครั้งที่ 2 ไปอีกวันถัดมา ไม่เชื่ออีกสุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้ครับ ให้สถานทูตกับตำรวจทางประเทศจีนเนี่ยช่วยติดต่อพ่อแม่เขาให้เดินทางมายืนยันหน่อยสุดท้ายแล้วพ่อแม่เดินทางมาครับเปิดประตูน้องได้เจอกับพ่อแม่ปั๊บน้องร้องไห้ พ่อแม่ร้องไห้วิ่งเข้าไปกอดกัน ถึงเชื่อครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆแล้วตัวเองโดนหลอกสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจนะครับที่ลูกปลอดภัย เงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สุดท้ายเขาเสียไปไม่ได้ แต่ลูกสาวชีวิตคนคนหนึ่งอาจจะสำคัญกว่าสำหรับเขาครับ จริงครับพี่ทินสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับเสริมจากน้องวินเนี่ยนะครับก็คือนอกจากเรื่องของลักพาตัวทิพย์แล้วนะครับบางในกรณีอย่างเงี้ยนะครับที่คนจีนข้ามมาเนี่ยนะครับบางทีมีให้ขึ้นรถตู้จัดเลยครับแต่แทนที่จะไปโรงแรมครับไปเส้นทางธรรมชาติ แล้วไปสู่สแกมคอมเพลแล้วก็ให้บังคับให้เป็นแก๊ง call center อันนี้เราเจอครับมีครับนะครับซึ่งตรงนี้น่ากลัวกว่าอันนี้อีกครับ ใช่ครับ ครับ คือต้องบอกว่าเคสล่าสุดเนี่ย ฮะ ให้ระวังเกี่ยวกับการเปิดบัญชีม้า ฮะ ช่วงนี้มิจฉาชีพจะเข้าไปตามกลุ่มหางานนะครับ ครับ อันเนี้ยระวังให้ดีเลย บางทีโดนหลอกไปเป็นบัญชีม้ามีคดีไม่รู้ตัวนะครับ คือมิจฉาชีพจะเข้าไปตามกลุ่มหางานทุกงาน อันนี้คืออีกรูปแบบหนึ่งนะ อีกรูปแบบ นี่รูปแบบอันนี้คือเราข้ามจากลักพาตัวออนไลน์มา ขอ แก๊ง ไป บัญชี ไวเลยเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมาก โอ้โหโอเคมา แต่อันเนี้ยก็คนโดนหลอกเยอะมากนะครับ เป็นการมิจฉาชีพแฝงเข้าไปในกลุ่มที่หางาน หางานคนขับรถ หางานสวน หางานแม่บ้าน เข้าไปทุกกลุ่มและเสนองาน อ้างว่าให้เป็นแอดมินบริษัท ที่คอยตอบแชทลูกค้า คอยกดคำสั่งซื้อสินค้านะครับ สุดท้ายแล้วก็จะมีการนัดเจอของเคสเนี่ยผมจับกลุ่มด้วยกองผมเองเลย กอง2ปอทนะครับ ก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาเขาให้การว่าเนี่ยเขาโดนหลอกไปที่ห้างดังแถวสะพานควายนะครับและให้ไปเจอกับบุคคลหนึ่งที่เขาจะมีการเช็คโทรศัพท์ก่อนว่าบัญชีธนาคารยังใช้ได้อยู่ไหมวันต่อมาปั๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวนัดเจอที่เดิมตรงแถวสะพานควายเพื่อให้คนมารับคนมารับคันแรกเป็นรถตู้ครับอย่างที่พี่เติร์ดบอกพาไปส่งก่อนแถวแนวตะเข็บชายแดนแล้วก็ให้ไปพักที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งนะครับหลังร้านอาจจะเป็นที่พักที่มีบัญชีม้าคนอื่นอยู่ด้วยนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นให้เดินเท้าข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เรียบร้อย ก็พอเขาถึงจังหวะนั้นคนร้ายที่เป็นมิจฉาชีพพาตัวไปมีอาวุธปืนเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยเขาก็ต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วก็เป็นแหล่งสแกมเมอร์เลยครับก็บังคับให้โดนสแกนหน้าบังคับให้นอนอยู่ที่นู่นเลยเพราะเขาบอกว่าการเดินตรวจเนี่ยของตึกเนี่ยมีแล้วก็มีการใช้ปืนเดิน มีการใช้กระบองที่เป็นกระบองช็อตไฟฟ้านะครับเดินแล้วกดตัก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 เพื่อขู่ไม่ให้หนีไปไหน อันนี้เป็นคำให้การนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเพราะว่ามันเป็นคำให้การของผู้ต้องหาเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยู่ประมาณ2 อาทิตย์เสร็จบัญชีของเขาเรียกบัญชีตายคือโดนอายัดทุกบัญชีปั๊บเขาก็ถึงค่อยส่งตัวกลับมาที่ประเทศไทยแสดงว่าก็ใช้บัญชีของคนคนนี้แหละในการที่จะทำการ หลอกลวงครับ หลอกลวงก็คือบัญชีม้าโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะไปเป็นตั้งแต่ตอนแรก ใช่ครับ อันนี้คือการลักพาตัวเลยนี่ใช่ไหม ใช่อันนี้เป็น ลักพาตัวเลย มันเข้าข่ายการค้ามนุษย์แล้วครับแล้วก็ โอเค เป็นสับเซตของอาชญากรรมองค์กร อย่างที่น้องวินบอกว่านอกจากบัญชีม้าที่เป็นบุคคลแล้วมันมีบัญชีม้าที่เป็นนิติบุคคลอีกนะครับพี่ทินครับ นิติบุคคล ใช่ครับเป็นบัญชีที่อาจจะเปิดให้หลอกให้คนไปเปิดบริษัท แล้วก็เอาทะเบียนบริษัทพวกนี้นะครับไปเปิดบัญชี ซึ่งปัญหามันคืออย่างนี้ครับเวลาเราจะโอนสมมุติว่าโอนเนี่ยรายการถกไม่เถียงเนี่ยนะฮะถ้าโอนเป็นบุคคลเนี่ยเรายังพอที่จะรู้ได้ว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นบัญชีม้าเพราะเป็นบัญชีบุคคลถูกต้องไหมฮะแต่บางทีครับเขาไปจดในนามบริษัทนะครับแล้วก็บอกหลอกว่ามันเป็นบริษัทลูกของรายการถกไม่เถียงให้โอนเงินมากคนก็เชื่อถือก็เลยเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับตัวบัญชีเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องสังเกตดีๆด้วยครับ ตอนนี้มีเยอะมากเลยใช่ไหม เยอะมากครับรูปแบบอาจจะคล้ายๆเดิมเปลี่ยนแค่พฤติการการหลอกลวงยังคงเดิมครับแต่ว่ามิจฉาชีพใช้เทรนด์ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์อะไรมิจฉาชีพใช้หมดเพราะฉะนั้นทางตำรวจนะครับก็พยายามเตือนภัยอยู่แต่ว่าก็ต้องพึ่งแรงจากพี่น้องประชาชนด้วยในการช่วยกันแชร์บางทีการเข้าถึงของผมเนี่ยตำรวจสอบสวนกลางมี follower รวมประมาณ10 ล้านของไซเบอร์มีหลักล้านซึ่งรวมกันก็ไม่สามารถเข้าถึงพี่น้องประชาชนทุกคนได้อยู่ดี เราก็พยายามเหมือนกันฮะของเราถกไม่เถียงเราก็มีเท่าไหร่นะ
10 กว่าล้านเหมือนกัน ก็พยายามที่จะกระจายออกไปนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดภาพนี้เอาภาพที่เขามัดขามัดแขนตัวเองได้ไหมขอภาพขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์จริงนะฮะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในห้อง มัดขาตัวเอง มัดมือตัวเอง แล้วเข้าใจว่านี่คือวิธีการที่เขาจะรอดพ้นเนี่ยเขาอย่างนี้เลยใช่ไหม ใช่ครับแบบนี้ อันนี้ผู้ชายใช่ไหมโทษทีโอเคน้องผู้ชายเนี่ยนี่ ครับ แล้วต้องทำความเข้าใจกับเขาอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะ ครับ ว่าจริงๆเขาโดนหลอกเนี่ย ครับ นี่คือเหตุการณ์จริงนะไม่ใช่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะจำลองเหตุการณ์ ก็ นะ ขณะที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปคุยกับคนร้ายเนี่ยครับคนร้ายก็มีการข่มขู่ตำรวจด้วยนะฮะในถ้าเราจะเห็นเสียงเนี่ยจะมีการข่มขู่ตำรวจด้วยเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยผมเนี่ยเป็นตำรวจคุณเนี่ยเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ยังเถียง คือยังพยายามจะเล่นละครเพื่อที่จะ ใช่ ตบตา ใช่ครับ โอ้ ภาพเนี่ยเราจะเห็นเลยครับ นี่ตำรวจใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับ ตำรวจแล้วมีวิดีโอคอลโอเคข่มขู่กันไปคุณผู้ชมครับสแกน QR Code หน้าจอหน่อยนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะครับเทเลดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงเดินไปคุยกันต่อนะครับยังมีอีกหลากหลายกลลวงที่อยากจะมาเตือนภัยกันนะครับโดยสารวัตรเติร์กกับผู้กองวินคุณผู้ชมครับเข้าไปที่ออนไลน์ตอนนี้นะฮะอีกอันหนึงครับฟอกเงินด้วยทองคำทองแหมช่วงนี้นะมันขึ้นเนาะแล้วก็คนก็ฮือฮาเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังฮะฟอกเงินด้วยทองคำคืออะไร และอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับเป้าหมายของมิจฉาชีพเราเข้าใจว่าก่อนหน้านี้คือคนอายุมากใช่ไหม ครับ ผู้สูงวัยใช่ไหม ใช่ครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนนะมันเริ่มเปลี่ยนนะครับไม่ใช่คนสูงวัยนะคนวัยทำงานเนี่ยนักศึกษานักเรียนเนี่ย20 ถึงประมาณ 40 กว่าเนี่ยเป็นเป้าหมายใหม่แล้ว เจอกันในออนไลน์ครับขอบคุณทั้งสองท่านก่อนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับกันมาต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับทั้งสองท่านนะครับสารวัตรกลุ่มงานรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับชื่อหน่วยงานของท่านยาวเหมือนกันนะฮะ ชื่อตำแหน่งครับชื่อตำแหน่ง ชื่อตำแหน่งชื่อตำแหน่งเลยครับท่านพันตำรวจโทภากฤษกฤษยพงศ์นะฮะหรือว่าสารวัตรเติร์กนะครับคุณผู้ชมครับอีกท่านหนึ่งครับท่านรองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการ 2 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และทีมสื่อสารองค์กรตำรวจสอบสวนกลางนะครับท่านร้อยตำรวจเอกนนทพัฒน์อินทรสวนนะฮะหรือว่าผู้กองบินนะครับซึ่งชื่อตำแหน่งท่านก็ยาวเหมือนกันครับก็ส่วนผมทินโชคกมลกิจพิธีกรถกไม่เถียงครับจบครับ สั้นมากครับ คืออย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ชมทางทีวีแล้วก็ต่อออนไลน์มาตรงนี้นะครับหรือว่าคนที่ชมออนไลน์อยู่แล้วนะเป็น seamless นะฮะก็ให้เห็นว่าภัยบนโลกออนไลน์ มันน่ากลัวจริงๆคุณผู้ชมครับและมูลค่าความเสียหายเนี่ยที่มีการประเมินกันก่อนหน้านี้นะฮะว่าจริงๆอ่ะตอนแรกออกมาเท่านั้นนะ10,000 ล้าน 20,000 ล้าน 30,000 ล้านหลังๆมีเริ่ม 50,000 ล้าน แต่จริงๆนี่คือเขาบอกว่าอาจจะแตะแสนล้านนะสำหรับประเทศไทยต่อปีนะฮะที่มีการหลอกลวงกัน แล้วโดยเฉพาะพอเรามีความขัดแย้งกับกัมพูชามันทำให้เห็นเลยว่าเฮ้ยโหแหล่งสแกมเมอร์มันอยู่ตรงนั้นเลยนี่ทำเป็นคอมพาวด์เป็นตึกแล้วทีมงานเราภาพขึ้นมาได้เลยนะฮะทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะแล้วก็มีคนคุมแล้วมีการลักพาตัวมีการค้ามนุษย์ไปข้ามแดนเพื่อที่จะให้มาทำการสแกมหลอกคนในชาติของตัวเองประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น มันทำให้เศรษฐกิจของบ้านเราพังนะผมบอกตรงๆเลยครับอันเนี้ยมันคือการทำให้เศรษฐกิจของเราพัง และรูปแบบของการกลลวงของเขาเนี่ยมันพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆโดยเฉพาะในยุคของ Deepfake ยุคของ AI ซึ่งทั้งสารวัตรเติร์กกับผู้กองวินก็อธิบายให้เห็นแล้วว่ามันน่ากลัวขนาดไหนสามารถที่จะแปลงคนเป็นคนอื่นได้ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเสียงคนนู้นได้ สามารถที่จะเป็นตำรวจได้นี่คือตำรวจจีนนะนี่คือโลโก้ตำรวจจีนนะครับ ใช่ครับ แต่จริงๆนี่คือแหล่งสแกมเมอร์นะเนี่ย เนี่ยครับ นี่อันนี้น่าจะเป็นสเปนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจโพลิเซียเนี่ยภาษาสเปนเนี่ยสเปนิช มีชุด มีชุดเต็มไปหมด วกมีทุกอย่างครับ มันเป็นอุตสาหกรรมอ่ะ ถูกต้องครับเป็นบริษัทใหญ่เลยบริษัทหนึ่ง เรียกว่าเป็นอาชญากรรมองค์กรครับหรือ organized crime ก็คือทำกันเป็นแบบว่าเป็นองค์กรไม่ใช่แบบทำแค่คน2 คนนะครั มันเป็นธุรกิจเลย เป็นธุรกิจ เขามองเป็นธุรกิจ ใช่ครับ แต่เราอ่ะโดนหลอก ครับ ถูกต้องไหมครับ และครั้งล่าสุดที่ผมทำเกี่ยวกับเรื่องของสแกมเมอร์ก็คือประมาณปีกับอีก3 เดือนที่แล้ว ในรายการถกไม่เถียง ก็คือเคสของดรหนุ่มนะฮะที่โดนหลอก7 วัน 7 คืนเนี่ยหมดเงินไป8 ล้านกว่าบาท ก็เลยอยากจะมาเตือนภัยกันคุณผู้ชมครับ เพราะเรามีแต่
พูดถึงว่าเนี่ยเราไปทลายแหล่งสแกมเมอร์นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่เรายังไม่ได้พูดถึงจริงๆเนี่ยกลลวงมันเปลี่ยนไปขนาดไหนเอาละ AI 1ละ2เรื่องของลักพาตัวออนไลน์ ก็ทำให้เห็นถึงรูปแบบของความน่ากลัว สิ่งที่พวกนี้มีคือจิตวิทยาสูงมากใช่ไหมครับ ใช่ครับ อยากจะให้ขยายความตรงนี้นิดนึงอาสารวัตรก็ได้ ครับ จิตวิทยาของพวกสแกมเมอร์พวกนี้ ครับ มันยิ่งกับพวกจิตแพทย์อีกนะ ครับจริงๆจะบอกว่าพลังของพวกคนร้ายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไม่ได้ใช้ในเรื่องของระบบเทคนิคหรือเทคนิคทางคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนเลยครับเขาใช้สิ่งเดียวเลยครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าจิตวิทยานะครับเมื่อเจาะจิตใจของเหยื่อได้เมื่อไหร่นะครับเหยื่อเนี่ยแหละครับจะเป็นคนที่ก้าวไปหาเขาเองนะครับตรงนี้แหละคือสิ่งที่ตัวคนร้ายเนี่ยคิดมาดีแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างนะครับที่จะมีการฝึกฝนนะครับโดยการใช้หลักที่เราจะเรียกว่า social engineering ก็ตามแต่โดยพวกเนี้ยนะครับก่อนที่คนเราเนี่ยนะครับจะรู้ในเรื่องของจิตใจนะครับจิตใจจะเล่นกับจิตใจหรือจิตวิทยาได้เนี่ยนะครับก็จะต้องรู้ว่าตัวเหยื่อตัวเป้าหมายเนี่ยเป็นคนยังไงแบ็กกราวด์เป็นในลักษณะไหน เพื่อที่จะออกแบบการหลอกลวงเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการหลอกลวงนะครับเรื่องของนักต้มตุ๋นเนี่ยนะครับเรื่องพวกนี้นะครับไม่ใช่เรื่องใหม่มันเป็นเรื่องที่มีมาตั้งแต่ยุคที่เราเนี่ยมีการสร้างสังคมอยู่แล้วนะครับแต่พอเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะพัฒนาขึ้นแน่นอนว่าตัวคนร้ายก็ทำให้มีโอกาสได้มากขึ้นผมจะนำเรียนท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาชญากรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก3สิ่งด้วยกันเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าสามเหลี่ยมอาชญากรรมซึ่งจะเกิดขึ้นจากตัวเหยื่อโอกาสอาชญากรนะครับเมื่อตัวเหยื่อนะครับที่เหมาะสมนะครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และตัวอาชญากรเนี่ยนะครับที่ต้องการที่จะทำเนี่ย3 องค์ประกอบเนี่ยมันครบอะครับอาชญากรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนถ้ายกตัวอย่างครับเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์ตกเป็นเหยื่อไหมครับมีสิทธิ์ตกเป็นเหยื่อนะครับอาจจะด้วยเป้าหมายในเรื่องของทางเพศบ้าง หรือความเรื่องของความอ่อนแอนะครับในทางกายภาพทำให้ตกเป็นเหยื่อแล้วถ้าผู้หญิงเดินไปที่เปี่ยวโอกาสเกิดขึ้นไหมครับโอกาสเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับและถ้าตรงโอกาสนั้นมีตัวอาชญากรเนี่ยที่ต้องการประสงค์กับสิ่งนั้นในตัวเหยื่อเนี่ยเห็นไหมครับว่าสามเหลี่ยมอาชญากรรมเนี่ยมันจะครบแต่ถ้าโอกาสนั้นมีตำรวจอยู่ตรงนั้นมีแสงสว่างเพียงพอโจรเนี่ยมันจะใช้หลักการหรือมันจะคิดครับเราจะเรียกสิ่งนี้ว่า rational choice theory คือการคิดอย่างมีเหตุผลถ้าเกิดโจรเนี่ยมันคิดว่ามันทำแล้วโดนจับเนี่ยมันจะไม่ทำแต่ถ้ามันคิดว่ามันทำแล้วคงไม่มีใครจับได้หรอกสิ่งนั้นทำแน่นอนซึ่งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยครับมันเป็นตัวเปิดโอกาสที่จะทำให้คนพวกนี้นะครับมากระทำเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งเลยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวเหยื่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งที่เรียกว่าคลามคล็อกหรือนาฬิกาอาชญากรรมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเลยอันที่2ครับก็คือพวกนี้ส่วนใหญ่อยู่ที่ต่างประเทศจะไม่คิดครับว่าสิ่งนี้นะครับจะถูกจับได้เขาก็เลยจะทำมันเลยทำให้องค์ประกอบเนี่ยมันครบแล้วก็บวกกับจิตวิทยาที่เขาเนี่ยนะครับฝึกฝนมามันทำให้เรื่องของพวกนี้มันเกิดขึ้นครับโอ้โหสามเหลี่ยมครับอาชญากรรมคราวนี้ผมขอไปต่อเลยนะครับผู้กองฟอกเงินด้วยทองคำครับมันคืออะไรเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านขยายความแต่ไปที่ผู้กองวินก่อนครับคือการฟอกเงินเนี่ยคือคิดง่ายๆเหมือนต้องการให้เงินขาวเงินเทาเงินดำเนี่ยกลายเป็นเงินขาวฟอกมีหลายรูปแบบนะครับก็ค่อยๆโอนไปบ้างแล้วเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นคริปโตบ้างนะครับอันนี้จะใช้กันบ่อยบางทีก็แปลสภาพเป็นการถอนเงินสดหลังๆเนี่ยจะมีการวิธีการคือให้บัญชีม้าถอนเงินหน้าตู้เขาเรียกว่าแก๊งถอนเงินสดหน้าตู้นะครับตะเวนถอนเงินสดตามตู้ ATM แล้วก็เอาไปให้กับมือขวาของหัวหน้าแก๊งอะไรก็ว่าไปโพยกวนใช่ครับ ก็จะใช้วิธีการนี้แต่หลังๆเริ่มมีการใช้ทองคำเนื่องจากทองคำครับเป็นทรัพย์สินที่ทั่วโลกยอมรับแล้วก็ซื้อขายกันไม่ยากนะครับและการที่แบกข้ามประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านต่างๆง่ายถ้าคนแบกเงิน20 ล้าน30 ล้านโดยการที่กดเงินแล้วแบกไปเป็นที่ต้องสงสัยอยู่แล้วแต่การไปซื้อทองคำสามารถแบกได้ไม่ใหญ่มากนะครับก็สามารถข้ามประเทศได้เลยและการที่เอาไปขายต่อเนี่ยมันก็สามารถขายได้เยอะไม่ว่าจะเอาไปหลอมใหม่เราไปขายเอาไปจำนำเอาไปขายที่ต่างประเทศคนก็รับซื้อเพราะฉะนั้นการที่ฟอกด้วยทองคำเนี่ยก็สามารถเป็นช่องทางที่มิจฉาชีพใช้บ่อยได้เหมือนกันแต่ต้องบอกว่าตอนนี้กฎหมายปปงมีแล้วนะครับเกี่ยวกับการซื้อทองคำคนซื้อตั้งแต่หลักล้านขึ้นไปร้านค้าต้องแจ้งคนซื้อตั้งแต่2 ล้านขึ้นไปร้านค้าและคนที่ซื้อเนี่ยต้องแจ้งปปงใช่ครับปปงก็ค่อนข้างออกกฎหมายมาให้ป้องกันที่มิจฉาชีพจะมาซื้อและฟอกเงินครับอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่ผู้เสียหายถูกหลอกให้โอนเงิน
ปลายทางของเงินมักจะถูกเปลี่ยนเป็นพวกคริปโตอะไรแบบนี้ที่ท่านผู้กองบอกไปนะครับแต่ล่าสุดนะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ไปบุกจับแก๊งสแกมเมอร์เวียดนามมุกที่ใช้เป็นมุกเดิมๆแล้วครับอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะฮะหลอกให้เหยื่อโอนเงินแต่คราวนี้บัญชีที่เหยื่อโอนเงินไปเป็นบัญชีนิติบุคคลจากนั้นก็มีการแบกเงินเพื่อเอาไปซื้อทองคำแท่งนี่ซื้อของแท่งแล้วนำไปขายต่อที่ร้านทองอีกทีหนึ่งมันกลายเป็นฟอกเงินไงฮะใช่ไหมเปลี่ยนสภาพเอาเงินมาปุ๊บซื้อทองแล้วก็ไปขายต่อก็กลายเป็นเงินที่ถูกฟอกให้มันสะอาดแล้วถูกต้องไหมฮะ ถูกครับ ไอ้ระแบบเนี้ยโทษนะสารวัตรท่านผู้กองไอ้ร้านที่รับซื้อทองก็เท่ากับรับของโจรได้ปะหรือว่า คือจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าส่วนใหญ่นะครับถ้าเราพูดถึงรับของโจรเนี่ยนะครับแค่พี่ทินเปิดร้านค้าเนี่ยนะครับมีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาให้ซื้อขายข้าวผัดกะเพราเราก็รับของโจรไหมฮะเพราะถ้าเกิดว่าเงินนั้นเนี่ยเป็นเงินที่มาจากพนันออนไลน์หรือเงินเนี่ยถูกต้องไหมฮะทีเนี้ยมันก็ต้องดูเจตนาหรืออาจจะต้องดูตรงนี้ด้วยครับว่าเป็นในลักษณะนั้นไหมเพราะถ้าเกิดว่าจะบอกให้รับของโจรแบบนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนที่โดนข้อหานี้กันเยอะเหมือนกัน มันต้องไปดูที่เส้นเจ ใช่ ต ครับ นาว่า ใช่ ตก ครั ล บ งใช่หรือไม่ใช่ยังไง แต่ให้เห็นนะครับว่านี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะในการฟอกเงินให้เป็นทองคำนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็กลับมาเป็นเงินอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคราวนี้ไปถึงอีกอันนึงที่อยากจะพูดถึงเลยอันนี้สำคัญนะครับก่อนหน้านี้เราพูดกันนะว่าคนที่เสี่ยงสูงคือคนอายุมากครับในการที่จะโดนหลอก ใช่ครับ ถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเกษียณแล้วเหงาไม่มีอะไรทำมีเงินเก็บเยอะใช่ไหมมีใครเข้ามาตีสนิทหน่อยก็แบบใจละลายโรแมนต์สแกมเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เขาบอกเป้าหมายมันมีการเปลี่ยนไปเหรอฮะหรือ ครับ ท่านผู้ จ การ ริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับจริงๆเป้าหมายเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกครับพี่ทินครับแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะไปนึกนะครับว่าผู้สูงอายุเนี่ยมักจะเป็นคนที่ถูกหลอกเยอะที่สุดในความเป็นจริงเนี่ยผู้สูงอายุนี่ถูกหลอกน้อยกว่าคนที่อายุ 20-40 นะครับแต่มันมีคำว่าแต่ครับพี่ทินผู้สูงอายุถูกหลอกน้อยก็จริง แต่มูลค่าความเสียหายเนี่ยมันหนักกว่าอายุ 20-40 รวมกันครับหมายความว่าผู้สูงอายุเนี่ยนะครับมีเงินเก็บที่เยอะเพราะอะไรครับเพราะท่านทำงานมาทั้งชีวิตเวลาเจอแก๊ง call center หรือแม้แต่หลอกลงทุนหรือหลอกให้รักก็ตามแต่ครับมีเงินที่จะศักยภาพในการโอนเงินที่เยอะดังนั้นเนี่ยตัวคนร้ายเนี่ยนะครับหรือองค์กรพวกนี้เขาก็ประเมินครับว่าเขาเรียกว่าเหยื่อที่มีคุณภาพครับคือเหยื่อที่อาจจะไม่จำเป็นต้องหลอกทีเดียวเยอะๆหลอกแค่คนเดียวแต่มูลค่าความเสียหายโดยรวมเนี่ยมันมากกว่าพวกนี้ก็มองถึงจุดนี้แต่พอเป็นในเรื่องของอายุประมาณ 20-40 นะครับส่วนใหญ่เป็นอะไรครับช้อปปิ้งออนไลน์นะครับพวกนี้อาจจะหลอกเปิดเพจมาหลอกลงทุนหรืออะไรแบบประมาณนี้นะครับก็เลยไปเน้นไปในเรื่องของตรงนั้นซะมากกว่าครับ ผู้กองจะเสริมอะไรตรงนี้หน่อยไหมฮะใน คื เรื่ อ อง ต้อง กลุ่ม บอก เป้าห ว่าม ายของมิจฉา สำห ชี รั พ บสถิตินะครับตอนนี้สถิติการรับแจ้งความออนไลน์ของประเทศไทยนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณ 400 ถึง 600 คดีต่อ 1 วันนะครับก็บางทีอาจจะลดน้อยลงบ้างเพิ่มขึ้นบ้างนะครับแต่เฉลี่ยประมาณนี้ 400 ถึง 600 ความเสียหายมีตั้งแต่ 20 ล้านบาทจนถึง 60 ล้านบาทต่อ 1 วันนะครับก็อาจจะมีเพิ่มลดเหมือนกันแต่คดีอันดับหนึ่งประมาณ 80% เนี่ยเป็นในส่วนของการหลอกซื้อของไม่ได้ของหลอกซื้อสินค้าและบริการ 80% ขึ้นเลยครับ ก็คือกลุ่มคนที่จะอายุน้อยลงมาหน่อยถูกต้องไห ใช่ ม ครับ 20 ขึ้นไปที่เป็นสายช็อปออนไลน์ และอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่แจ้งในระบบ แต่บางคนครับไปซื้อของหลัก10หลักร้อยโดนโกง ไม่แจ้งเยอะมาก ถ้ามาแจ้งผมว่ายิ่งเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย บางคนไม่อยากเสียเวลาครับซื้อของหลักร้อยขี้เกียจแจ้ง ไม่อยากเสียเวลาต้องให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดีครับการอายัดบัญชีเนี่ยตอนนี้ทำได้ง่ายมาก ช่องทางที่ไวที่สุดคือศูนย์ AOC เบอร์ 1441นะครับ 1441 ก็เป็นศูนย์ที่ยิ่งโทรไวเท่าไหร่โอกาสอายัดบัญชีทันได้เงินคืนยิ่งเยอะ แล้วการอายัดบัญชีเนี่ยเสียเวลาแค่วันเดียวครับไปพบพนักงานสอบสวนไปสอบปากคำเพื่ออายัดบัญชีผู้ต้องหาให้เขาไม่สามารถหลอกคนอื่นได้อีกอันนี้ครับก็เป็นช่องทางที่มิจฉาชีพใช้หลอกมากที่สุดจะเป็นหลอกซื้อของแล้วก็ไม่ได้ของซื้อของได้ไม่ตรงปก แต่ต้องบอกว่าช่องทางที่มิจฉาชีพใช้หลอกมากที่สุดแล้วกันนะครับสถิติเก็บรวบรวมเอาไว้คือ Facebook เนื่องจาก Facebook ครับเวลาซื้อของมันโอนผ่านอะไรฮะไปบัญชีโดยตรงเลย ใช่ใช่ มันไม่เหมือนกับแอปคือตอนนี้ผมแนะนำใครก็แล้วแต่แอปที่ปลอดภัยที่สุดในการซื้อของคือซื้อของผ่านกระเป๋าเงินกลางแอปพลิเคชันที่มีกระเป๋าเงินกลางเช่นอะไรครับไม่ได้โฆษณานะครับช่องทางสีส้มสีดำอย่างเงี้ยฮะโอนไปยังบริษัทแล้วถ้าเรากดยืนยันคำสั่งซื้อบริษัทค่อยโอนให้ร้านค้าถ้าได้ของไม่ตรงปกกดปฏิเสธการรับบริษัทก็คืนเงินให้เรา รับผิดชอบเขาเป็นคนกลางในการรับผิดชอบ ถูกต้องครับแต่ว่าถ้าสมมุติเป็น Facebook อย่างเงี้ยคือโอนไปหาผู้ขายโดยตรงเลยโดนหลอกก็ไม่มีใครการันตีได้ครับ เพราะฉะนั้น
ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะกลุ่มเป้าหมายก็ใครคิดว่าผู้สูงอายุแน่นอนแหละยังเป็นเขาเลยนะเป็นกลุ่มเหยื่อที่มีคุณภาพกลุ่มเปราะบางนะครับแต่ถ้ามาดูตัวเลขเนี่ยกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยทำงานนะจน20 กว่าถึง 40 กว่าถึง40 กว่าแล้วเจ็บใจผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้นะ เนี่ยเป้าหมายอันดับหนึ่งมิจฉาชีพยุค AI คนวัยทำงานครับคุณผู้ชมอันนี้มาเตือนกันนะครับคราวนี้ผมขอไปสัก2-3คำถามนะเพื่อให้มันสิ้นข้อสงสัยไปเลยนะครับมีหลายคนก็พูดคุยกับผมบอกเฮ้ยพี่ทินจริงๆเนี่ยเอาตรงๆเลยนะระบบความปลอดภัยเนี่ยiOS กับ Android ไม่ได้ด้อยค่าอะไรทั้งสิ้นนะแต่เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยอันไหนมันปลอดภัยกว่าก็มีการถกเถียงกันในมุมของทั้งสองท่านคิดว่าไง จริงๆสำหรับผมนะครับผมมองว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะครับหรือระบบปฏิบัติการบางอย่างเนี่ยนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่Android เนี่ยนะครับสามารถทำได้มากกว่าต้องพูดคำนี้ดีกว่าสามารถที่จะโหลดพวก.apk ไฟล์ .apk ในการที่จะเอาลงลิงก์มาแล้วก็install นะครับในโปรแกรมที่เขียนได้นะครับต้องพูดคำนี้ดีกว่ามันก็เลยทำให้เป็นเปิดโอกาสให้กับตัวคนร้ายเนี่ยได้มากกว่าแต่ในมาในพูดถึงเรื่องของ iOS นะครับส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของเน้นในเรื่องของ user เป็นหลักเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะถ้าให้ถามผมจริงๆนะครับทั้งสองอย่างถ้าจะถูกหลอกถ้าเราไปเชื่อแล้วนะครับยังไงก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกได้เท่ากันไม่ว่าคุณจะใช้เทคโนโลยีหรือคุณจะใช้คอมพิวเตอร์บ้านนะครับหรือแม้แต่คุณจะไม่ใช้อะไรเลยแต่ถ้าคุณนะครับไม่มีสติตรงนี้นะครับคุณถูกหลอกได้อยู่แล้วนะครับก็ fair enough นะครับส่วนประเด็นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคุยไม่กี่นาทีก็ถูกดูดเงินแล้วมันมีจริงเหรอครับสำหรับผู้กองก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีคนพูดถึงแค่รับสายไม่กี่นาทีโดนดูดเงินเลยมีไหมเขาบอกว่าอ้างว่าเป็นเครื่องที่หลัก10 ล้านที่มาจากต่างประเทศแล้วสามารถทำได้ไม่ได้ครับตำรวจสอบสวนกลางตำรวจไซเบอร์นั่งอยู่นี้ยืนยันเลย ถ้าคุณแค่รับสายต่อให้มีเครื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถอยู่ดีดูดเงินออกจากบัญชีคุณได้ถ้าคุณไม่กดคลิกลิงก์ไม่ดาวน์โหลดแอปดูดเงินหรือแอปพลิเคชันแปลกปลอมคือแอปต่างๆเหล่านี้ที่พี่เติร์กบอกนะครับเป็นการดาวน์โหลดผ่านลิงก์ทั้งหมดแอปที่อันตรายเนี่ยจำไว้เลยว่าการดาวน์โหลดทุกอย่างทุกแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดผ่านถ้าเป็น iPhone ก็ iOS ถ้าเป็น Android ก็อาจจะเป็น Play Store นะครับดาวน์โหลดผ่านแค่ตรงนี้เท่านั้นเพราะก่อนหน้าเนี่ยผมให้ระวังไว้ว่าเกี่ยวกับการดาวน์โหลดลิงก์ห้ามดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากลิงก์แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าใน Play Store หรือ App Store นะครับไม่ได้ปลอดภัย 100% แล้วมิจฉาชีพมีการซื้อแอปพลิเคชันเก่าๆนะครับที่เขาเลิกใช้งานแล้วมาอัดแอปมาเปลี่ยนแปลงการตรวจสอบของ App Store แล้วก็ Play Store เนี่ยเขาใช้เวลาถ้ารันใหม่ปั๊บมันเป็นแพลตฟอร์มที่เคยมีอยู่แล้วในระบบปฏิบัติการเขาใช้อันนั้นเลยครับก็อาจจะเป็นการปลอมเป็นหน่วยงานราชการชื่อดังล้ำครับแต่ต้องบอกว่าช่องทางการเช็คก็เยอะนะครับสำหรับพวกช่องทางการเช็คเขาอ้างหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่นะครับสมมุติอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรมาจำไว้3อย่างพอครับ 1. เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีการสอบปากคำออนไลน์ 2. เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีการส่งเอกสารตราคุดนะครับทางออนไลน์ 3. เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน DSI ปปงไม่มีการให้โอนเงินไปตรวจสอบการโอนเงินไปตรวจสอบคิดง่ายๆครับมันเห็นแค่สลิปการโอนเงินวันที่เวลาเลขธุรกรรมชื่อนามสกุลมันไม่สามารถเช็คได้เลยว่ามันเป็นเงินขาวเทาดำเพราะนั้นเจ้าหน้าที่รัฐทุกภาคส่วนไม่มีการทำแบบนี้แน่นอนแล้วก็ให้จำไว้เลยว่าเขาอ้างตัวเป็นหน่วยงานไหนวางสายไปก่อนแล้วเซิร์ชเบอร์หน่วยงานนั้นใน Google โทรไปสอบถามง่ายสุดครับเสียเวลานิดเดียวแต่ว่าเช็คความปลอดภัยได้แน่นอนครับสารวัตรเติร์กครับทุกครั้งที่ผมทำเคสเกี่ยวกับเรื่องของพวกหลอกออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำมาในอดีตนะฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีคนคอมเมนต์เข้ามาลักษณะเบลมเหยื่อครับความหมายคือแบบก็มึงโง่เองอ่ะเอาแบบตรงๆแล้วนะมันเขียนกันอย่างนี้แหละโง่เองไปโอนให้เขาฮ่าอย่างเงี้ยหัวเราะแล้วก็บอกแล้วบางคนถึงขั้นแบบว่าถ้ามึงไม่ได้ทำอะไรผิดมึงกลัวอะไรทำไมต้องกลัวต้องโอนให้อะไรประมาณนี้เหมือนคล้ายๆตำหนิเหยื่อหรือเบลมเหยื่อสารวัตรเติร์กมีอะไรอยากจะบอกนิดหนึ่งไหมฮะเดี๋ยวให้คือผมต้องบอกงี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ไม่เคยโดนเนี่ยนะครับหรือไม่เคยเจอเนี่ยนะครับเขาจะไม่รู้หรอกมันมีหลักการหนึ่งครับเราเรียกหลักการนี้ว่า optimism bias ครับคือการมองโลกทัศนคติในแง่ดีหมายความว่าเราเคยเห็นข่าวเนาะแก๊ง call center เราเคยเห็นข่าวหรือแม้แต่กระทั่งผู้ชมบางท่านที่กำลังฟังเราในรายการถกไม่เถียงเนี่ยนะครับอาจจะเคยได้ยินข่าวมาหมดละนะครับแต่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองไม่เคยคิดนะครับว่าเกิดขึ้นกับตัวเองแต่เวลาวันใดวันหนึ่งที่เราเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยคนร้ายเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปใช้จิตวิทยาพอรับสายไปหรือไปเห็นโฆษณาไปนะครับหรือแม้แต่ไปคุยกับใครก็ไม่รู้ในแอปหาคู่อะไรพวกนี้นะครับเขาก็เกิดอารมณ์ต่างๆซึ่ง
สิ่งเนี้ยแหละนะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยตกเป็นเหยื่อและบางทีเนี่ยเราลืมครับว่าเราเคยเห็นข่าวมาแล้วเพราะเราเคยครับเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเห็นข่าวไปแล้วโอ้มันใกล้ตัวมันไม่เกิดขึ้นกับตัวฉันหรอกเราก็จะคิดแบบนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยแหละนะครับเป็นสิ่งที่น่ากังวลแล้วผมอยากจะเรียนทุกท่านนะครับอันนี้วิงวอนไปเลยนะครับทางบ้านว่าอย่าคิดว่านะครับตัวเหยื่อเนี่ยโง่เพราะบางคนนะครับมีการศึกษาที่ดีนะครับและบางคนเนี่ยฉลาดมากผมจะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบางคนเนี่ยมีความรู้ทางด้านเทคนะคนที่เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ยังเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีไม่ว่าจะในรูปใดหนึ่งก็ตามแต่ดังนั้นเนี่ยองค์ความรู้อ่ะมันอีกเรื่องหนึ่งแต่คนร้ายมันไม่ใช่องค์ความรู้ครับมันใช้สิ่งที่เราเรียกว่าโซเชียลเอนจิเนียริงหรือจิตวิทยาหรือวิศวกรรมทางสังคมต่างๆเพื่อที่จะทำให้อารมณ์ของเขาเนี่ยนะครับเปราะบางหรือหวาดกลัวหรือโลภหรือหลงก็ตามแต่นะครับตรงนี้แหละครับเป็นจุดอ่อนดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรายังไม่เจอกับตัวเนี่ยนะครับอย่าพึ่งไปว่าเฮ้ยเหยื่อเนี่ยโง่หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยและผมต้องพูดอย่างนี้นะครับเหยื่อที่ผมเจอที่เขาโดนหลอกอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากให้แสดงความเห็นใจแล้วอยากจะให้กำลังใจด้วยเหยื่อบางคนนะครับน่าสงสารมากบางครั้งผมเห็นแล้วผมก็น้ำตาไหลนะครับเหยื่อบางคนเนี่ยโดนหลอกไปแล้ว2-3 เดือนเนี่ยวนกับฉันโง่ฉันไม่น่าเลยฉันไม่น่าเลยถ้าย้อนกลับไปได้ฉันจะไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะคิดอย่างเงี้ยแล้วเขาจะคิดอย่างเงี้ยตลอดไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรเนี่ยบางคนนะครับมีสภาวะทางจิตเลยนะครับตรงเนี้ยผมอยากให้สังคมเราเนี่ยต้องให้กำลังใจกับตัวเหยื่อเพราะคนที่ผิดไม่ใช่เหยื่อครับแต่มันคือไอ้คนที่กระทำนะครับเป็นพวกแก๊งมิจฉาชีพไอ้พวกนี้แหละคือคนที่เราต้องประณามไม่ใช่เหยื่อนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับฝากถึงตรงนี้เอาไว้ด้วยครับผู้กองจะเสริมหน่อยไหมครับประเด็นนี้ก็อย่างพี่เติร์ดพูดเลยครับคือกำลังใจสำคัญที่สุดยิ่งเราโดนหลอกแล้วนะครับกำลังใจสำคัญเงินทองเสียไปอาจจะหาได้แต่สิ่งที่นอกเหนือจากสถิติที่ผมเพิ่งบอกไปไม่ว่าจะเป็นการแจ้งความจำนวนเคสต่อ1 วันความเสียหายต่อ1 วันนะครับอันนี้ยังไม่รวมข้อมูลหลังบ้านการสูญเสียมันไม่ได้มีแค่ตัวเงินนะครับมันมีสูญเสียบางทีครอบครัวหย่าร้างกันหรือที่ร้ายแรงที่สุดนะครับมีเคสเด็กอายุ16ที่อยู่นนทบุรีต้องการจะหารายได้ช่วยเหลือคุณยายที่บ้านนะครับนำเงินเก็บมาแล้วก็มาลงทุนสุดท้ายโดนหลอกน้องตัดสินใจฆ่าตัวตายนะครับทำให้เกิดความสูญเสียแล้วสถิติการที่มีการฆ่าตัวตายนะครับหรือว่าปิดชีวิตตัวเองนะครับด้วยอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยเฉลี่ยแล้ว1 วันมี1 คนนะครับเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะนั้นก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกันบอกต่อข้อมูลบางทีอาจจะอย่ามองเป็นเรื่องไกลตัวมองหรือว่าเสพข่าวช่วยกันดูวันละคลิป2 คลิปก็ยังดีอย่างน้อยเวลาเจอของจริงจะได้มีต่อมนะครับแล้วคิดว่าเอ๊ะนี่แหละมิจฉาชีพครับ social engineering ผมชอบคำนี้เนาะนะครับวิศวกรรมทางอะไรนะทางสังคมนะครับเพื่อที่จะแน่นอนแหละมิจฉาชีพมันเปลี่ยนวิธีการนะครับแต่มิจฉาชีพมันใช้จิตวิทยาสูงมากและคุณอย่าคิดนะครับว่าคุณมีภูมิต้านทานจิตวิทยาเหล่านั้นถ้าไม่โดนกับตัวจะไม่มีวันรู้เลยถึงแม้คนที่มีการศึกษามันไม่ได้เกี่ยวเลยแหละพูดตรงๆนะครับแม้แต่คนที่ดูรายการมีการเตือนภัยอย่างที่เราทำอยู่ณตอนนี้นะครับดูไปแล้วบางทีก็ยังสามารถที่จะตกเป็นเหยื่อได้เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับอีกครั้งหนึ่งช่องทางโซเชียลมีเดียทีมงานครับของทั้งสารวัตรเตอร์กับท่านผู้กองวินเอาขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะปับนี่ช่องทางนี้นะครับปับโอเคติดตามได้นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วเราก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่จะเพิ่มเติมภูมิต้านทานให้กับคุณผู้ชมนะครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันฮะผมมีของเล็กๆน้อยๆมอบให้กับอันนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพนะ อันนี้คือของจริงนะฮะเรามอบให้จริงฮะคุณไม่ต้องโอนเงินอะไรมาก่อนเลยนะฮะท่านผู้กองท่านสารวัตรไม่ต้องเลยนะครับไม่ต้องอะไรบัญชีให้ผมไม่มีการยืนยันตัวตนใดทั้งสิ้นแต่ผมอยากจะมอบให้ท่านทั้งสองครับจริงๆเลยนะครับและมูลค่าไม่ถึง 3,000 บาทเพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้อันแรกก่อนเลยนะครับอันนี้คือเม็ดอมเซงพลัสมอบให้ท่านครับท่านสารวัตรครับขอบคุณครับครับขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มา9 สู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซิน
ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับถ้าคุณอยากมีภูมิต้านทานนะฮะอนุมูลอิสระนี่แหละครับไมบาซินนะฮะรวมถึงถ้าอยากมีภูมิต้านทานกับภัยไซเบอร์ก็ติดตามถกไม่เถียงด้วยนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามมังกรทองนะครับมอบให้สารวัตรนะครับคนละ1 แพ็คนะฮะท่านผู้กองครับแต่วันนี้ขอแนะนำนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับนี่ฮะเหมาะสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ก็ทานได้นะฮะถ้าร้อนในนะฮะไม่แน่ใจว่าท่านสารวัตรกับท่านผู้กองร้อนในหรือเปล่าถ้าร้อนในโดนหน่อยนะฮะ เคยกินไหมครับ เคยกินไหม เคยกินตั้งแต่เด็ก กินตั้งแต่เด็ก ครับ ของดีฮะจากเวยนโอสถนะฮะขอบคุณมากครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะฮะจะเหยาะจะจิ้มจะปรุงรสหรือแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูนะครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยนะครับด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพคุณผู้ชมครับได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนะครับนอกจากนี้ยังสามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คแบบยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่นี่เป็นเลี้ยงแมวไหมฮะเลี้ยงแมว เลี้ยงสุนัขครับ เลี้ยงหมา อ๋อโอเคครับ แต่ไม่เป็นไรฮะสำหรับทาสแมวครับเพราะการเลือกอาหารแมวสักมื้อไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับวันนี้ขอแนะนำอาหารแมวเหมียวเหมียวนะครับอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนรักแมวครับเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์นะครับสารอาหารครบถ้วนและสมดุลนะฮะถูกใจเหมียวครับให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้นะครับหาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับนี่คืออาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์นะครับคุณผู้ชมครับนี่มีโอเมก้า 3 ด้วยนะฮะวิตามินอ e, ีนะฮะมีพรีไบโอติกด้วยนะครับอันนี้เขาทดลองมาแล้วนะครับเขาบอกว่าแมวชอบนะฮะแล้วมีการรีวิวใช้จริงด้วยนะฮะมีคนส่งเข้ามาหาผมด้วยนะครับว่าลองใช้ดูแล้วนะครับดีแมวเขาชอบกินนะฮะผลิตจากเนื้อสัตว์แท้นะครับคุณผู้ชมทุกครั้งเวลาผมแนะนำตัวนี้นะฮะก็จะมีพิมพ์เข้ามาบอกว่าพี่ทินต้องลองทาน เดี๋ยวไม่แน่นะฮะสักวันหนึ่งครับคุณผู้ชมครับต่อกันที่ห้องน้ำที่ดีครับสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับแอปซิโรโนนะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารนะครับและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนนะครับคุณผู้ชมมาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วยแอปซิโรโนหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com นะครับร้าน Thai Detergent Shop Thai Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแอปซิโรโนมอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับท่านสารวัตรครับขอบคุณมากครับแล้วก็ท่านผู้กองนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ฮะนี่สุดท้ายสุดเลยนะครับ BrainTech Tri Screen นะครับนี่คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่แสนง่ายนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆครับผม BrainTech Tri Screen จอเสริมสุดล้ำนะครับขอบคุณมากครับและแน่นอนแขกรับเชิญของผมให้เกียรติกับรายการทั้งสองท่านนะครับท่านสารวัตรเติร์กแล้วก็ท่านผู้กองวินนะครับที่มาให้ความรู้กับเราสุดท้ายสุดครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเราก็พยายามทำในมุมของสื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามทำทุกวิถีทางในการสกัดกั้นนะฮะเพื่อเติมความรู้และแน่นอนป้องกันแต่เราต้องช่วยเหลือตัวเราเองก่อนนะครับและผมเชื่อฮะจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะพวกสแกมเมอร์ออนไลน์และทางตำรวจเองสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เราต้องช่วยกันป้องกันนะครับหวังว่าคุณผู้ชมคงใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับแชร์กันเป็นภูมิคุ้มกันวันนี้ขอบคุณมากครับท่านสารวัตรครับ ขอบคุณครับ ผู้กองครับ ขอบคุณครับ ทั้งหมดนี้คือถมไม่เถียงหลังคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ